สวัสดีครับมาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2022 กันนะครับโอเคสำหรับยูโรนะครับก็อย่างที่เห็นแล้ว Short Term Bias กับ Intermediate Bias มันเป็น Neutral ทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดก็ Balancing อยู่ในกรอบระหว่าง Initial Support แล้วก็ Initial Resistance Zone ของเมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดไว้ก็คือตลาดเป็น Two Side Marketมาสู่วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ตลาดยัง balancing อยู่ในกรอบเดิมเพียงแต่ว่าหลังจากที่ตลาดนั้น balancing มาแล้ว2วันเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้นะครับมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ break out ออกจาก balancing area นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใน balancing area นี้เรามี HVN อยู่ที่13614ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นเวลาที่ตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing area มักจะเห็นว่าตลาดมันพุ่งเริ่มต้นจาก HVN เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูให้ดีนะครับตอนนี้ราคาลงมาแล้วเทส HVN แล้วดูซิว่าถ้าราคาขึ้นมันพุ่งขึ้นหรือเปล่าอย่างเห็นได้ชัดถ้ามันพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเป็น Y range bar หน้าตาคล้ายๆแบบนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปก็มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะเบรกออกจาก balancing นี้ซึ่งถ้าเบรกได้จะเป็น bullish นะครับใน short term อย่างที่ปักป้ายไว้เช่นเดียวกันถ้าหากว่ามันลงมาใต้ HVN จากนั้นถ้าเราเห็นราคาพุ่งลงก็มีสิทธิ์ที่เราจะเห็นตลาดนั้นเบรกออกจาก balancing area นี้นะครับลงด้านล่างถ้าเบรกได้ใน short term ก็จะเป็น bearish อย่างที่ปักป้ายเอาไว้แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ก็มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing ต่อไปเป็นวันที่3ซึ่งมีสิทธิ์สูงด้วยเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับนี่คือยูโรสำหรับพาวดอลลาร์เองก็เช่นเดียวกันนะครับกรอบในการ balancing ของพาวดอลลาร์ใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าขอบบนอยู่ที่นี่ขอบล่างอยู่ที่นี่ซึ่งตอนนี้ล่าสุดราคาขึ้นมาถึงขอบบนของ balancing area แล้วถึงแม้ว่า short term bias กับ intermediate bias จะเป็น neutral ทั้งคู่แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าถ้าเบรกแล้วโฮอยู่ใน initial resistance zone ได้สถานการณ์จะปรับเป็น bullish ทันทีจากจุดนั้นก็น่าจะสามารถ expand range ขึ้นได้สู่ด้านบนนะครับแต่ตราบใดก็ตามที่ยังไม่เบรกแล้วโฮอยู่เหนือ initial resistance zone ของวันนี้ก็มีสิทธิ์ที่เราจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active ซึ่งถ้าหากว่าเราเห็นเซลล์กลับเข้ามา Active แล้วเราเห็นหน้าตามันเหมือนจะเป็น Y range bar นะครับหรือว่าบาร์เต็มๆแบบนี้เนี่ยลงมาสู่ด้านล่างต้องระวังเพราะว่า support โซนนี้ซึ่งเป็น pre market support 35964 ถึง 36018 น่าจะเอาไว้ไม่อยู่นะครับเพราะยังไงก็ตามที่โซนนี้ทั้งหมดเป็น good trade location ของ seller ตราบใดก็ตามที่ buyer นั้นไม่ aggressive แล้วเอาราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone นี่คือพาวดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับสุดท้ายแล้วก็ขึ้นมาถึง target หลักนะครับก็คือที่โซน1895ถึง1903ซึ่งโซนนี้ออกไปก่อนนะครับอาจจะมี reaction นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่โซนที่สำคัญละทีนี้ถ้าเราไปดู larger time frame chart เราจะเห็นว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาถึง target หลักแล้วนะครับใน larger time frame ด้วยอย่าลืมว่านี่คือ balancing area ใน larger time frame นะครับซึ่ง balancing มาแล้วเนี่ยตั้งแต่จูน 2021 นะครับมิถุนา 2021 เพราะฉะนั้นเกือบปีที่ราคานั้น balancing อยู่ในกรอบนี้แน่นอนอยู่แล้วตอนที่ขึ้นมา first test ครั้งแรกเราต้องเห็น reaction อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ที่ขอบบนของ balancing area ใหญ่เราเรียกมันว่า main inflection point ก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญนั่นเองนะครับถ้า seller จะ active ที่นี่นี่คือ good trade location ในการที่เขาจะกลับเข้ามา active แต่อย่าลืมยังเหลืออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโซนที่เราเห็นอันนี้ยังไม่ใช่ขอบสุดของ balancing นี้แต่ขอบสุดมันอยู่ที่นี่1912ถึง1916นะครับเพราะฉะนั้นยังเหลืออยู่อีกนิดนึงต้องดูว่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะครับโดย area ที่เราจะจับตาดูนะครับซึ่งจะไม่ได้ใส่ไว้ในโซนในชาร์ตนี้เนื่องจากว่าชาร์ตนี้เป็นชาร์ต
time frame ระยะกลางแต่ถ้าเราดูtime frame ระยะสั้นนะครับเราจะเห็นว่าเรามีโซนนี้อยู่ก็คือที่1883ถึง1885ต้องดูว่าราคานั้นโฮอยู่เหนือ1883ถึง1885ได้หรือไม่นะครับถ้าสามารถโฮไว้ได้ก็มีสิทธิ์ที่เราจะเห็นอีกพุชหนึ่งเบรกขึ้นไปเหนือ1903เพื่อขึ้นไปเทส1912ถึง1916แล้วเมื่อนั้นแหละเราจะเห็นเซลเลอร์กลับเข้ามาแอคทีฟได้เต็มตัวนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เริ่มแอคทีฟที่นี่นะครับถึงได้บอกว่าต้องดูแอเรียนี้นะครับถ้าเบรกลงมาได้มีสิทธิ์สูงที่จะลงมาถึง74ถึง79แล้วถ้าเบรกลงไปใต้74ถึง79ก็จะคอนเฟิร์มว่าเซลเลอร์กลับเข้ามา control market นะครับแล้วจะเริ่มเป็นสัญญาณ weakness ใน short term สำหรับทองคำสำหรับ Bitcoin อย่างที่บอกเอาไว้แล้วนะครับตราบใดที่ราคามันยังโฮอยู่ใต้45469ถึง46233เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเราอย่าเพิ่งพูดถึงโซนใหม่โซนเดิมก่อนนะครับตราบใดที่มันยังโฮอยู่ใต้45469ถึง46233มีสิทธิ์สูงมากต่อให้เราเห็น move นี้ back up กลับขึ้นไปด้านบนก็ตามแต่อย่างที่เคยบอกแล้ว structure bearish structure มันค่อนข้างแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ราคานั้น pull back กลับขึ้นด้านบนแทนที่เราจะเห็น buyer active ไม่ใช่กลายเป็นว่าเป็นตัวล่อให้ seller กลับเข้ามา active แล้วก็ buyer พวกนี้ทั้งหมดที่ buy ก็จะเป็นเหมือนกับดักนะครับให้ seller กลับเข้ามาเซลล์เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นภายในวันเดียวราคากลับลงมาเลยนะครับถึง target แรกก็คือที่40382ถึง41126ซึ่งเคยบอกเอาไว้แล้วว่ามันอาจจะไม่หยุดที่นี่มันอาจจะลงมาได้ต่ำกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเคลียร์เลเวลนี้ทิ้งไปไม่ใช่แล้วนะครับเราจะเพิ่มเลเวลที่เราจะจับตาดูนะครับถ้าเบรกนะครับลงไปใต้40099ก็คอนเฟิร์มว่าน่าจะลงไปถึง38748ถึง38300ได้ซึ่งตรงนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับน่าจะมี reaction ไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน first test นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้แต่ตอนที่ลงมาถึงที่นี่เราน่าจะเห็น reaction ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นใน short term เนี่ยที่38748เป็น target ในระยะสั้นที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูวันนี้แล้วว่าราคาจะลงมาถึงที่38748ได้หรือไม่นะครับโอเคเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับคือ Market Analysis ประจำวันนี้ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ